ต้องบอกว่าเติบโตมากนะคะมุกมณีคือตั้งแต่แรกเนี่ยเขาไม่รู้ว่าความรักมันคืออะไรเหมือนกับว่าเขาเคยรักใครสักคนหนึ่งแล้วเขาก็อกหักแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อในความรักมันก็เลยทำให้เหมือนกับเขาไม่เชื่อใจใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนซีซั่น2เนี่ยเขาได้รู้จักหลังจากเขาได้รู้จักปรางดาวก็ทำให้เขาได้รู้จักแบบความรักที่แท้จริงแต่ว่าเหมือนเขายังไม่รู้ว่าเขาจะรักษาความรักนั้นยังไงอะค่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าการเติบโตของมุกมณีก็คือการได้เรียนรู้ความรักแต่เขาก็ฝึกที่จะแบบต้องรักษามันให้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าโตขึ้นจากการเรียนรู้ความรักนะคะเพราะว่าจากคนที่ไม่เชื่อในความรักก็เริ่มเชื่อมาหลังจากเจอปรางดาวค่ะก็ถ้าสำหรับกี้ก็คือว่าซีซั่น1อ่ะเขาจะยังดูเหมือนเด็กที่ยังเหมือนรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าใครจะทำอะไรหรือว่าแบบเหมือนเอ็นอ่อนไปตามคนอื่นแต่ว่าพอซีซั่น2เนี่ยคือเหมือนแบบว่าเขาจะมีการที่ตัวละครของเขาเนี่ยโตขึ้นแล้วก็เลือกที่จะแบบหลายๆอย่างเขาจะเริ่มต้นที่จะตัดสินใจเองแล้วเริ่มที่จะแบบว่าเลือกแบบมีทางเดินของตัวเองแล้วใช่ค่ะอันนั้นคือความต่างของซีซั่น1กับซีซั่น2ใช่ของตัวละครไม่จะเป็นการสปอยป้าเนี่ย ก็สำหรับมุกนะตอนอ่านครั้งแรกก็เลิฟซีนอ่ะมันรู้กันอยู่แล้วว่าเวลาคนเราแบบถ้าในเรื่องมันเป็นแฟนกันมันก็จะมีเลิฟซีนใช่ไหมแต่ว่าที่ว้าวคือต้องบอกว่าเป็นมรสุมที่มุกมณีเจอละกันที่รู้สึกว่าพล็อตในช่วงที่เขาเจอคนที่ต้องการที่จะทำร้ายเขาละกันค่ะใช่คิดว่าตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นช่วงพล็อตที่แบบเราว้าวพอสมควรเพราะว่าพอถ่ายจริงๆแล้วมันก็แบบหนักหนาพอสมควรค่ะคือจริงๆอ่ะซีซั่น2อ่ะมันว้าวหมดเลยเพราะว่าด้วยความที่เหมือนแบบตอนแรกเราคิดว่าแบบซีซั่น1ก็เข้มแล้วนะซีซั่น2มันจะไปทางไหนได้อีกแล้วเรื่องหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นข้างในอ่ะคือมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบฮะแบบเราอ่านเองเรายังแบบฮะเกิดสิ่งนั้นขึ้นเอาจริงหรอจะเอาแบบนี้จริงๆหรอแบบยิ่งอ่านไปแล้วเหมือนแบบคนติดนิยายอย่างนั้นนะคะแบบว่ายิ่งตอนแรกๆเราอ่านปุ๊บก็เริ่มเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายก็คือนอนดึกเพราะว่าอ่านบทไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้มีถ่ายอะไรนะคะแล้วก็รู้สึกแค่ว่าซีซั่น2อ่ะเป็นอะไรที่แต่ตัวละครแต่ละตัวค่ะมันจะรู้สึกเหมือนแบบตอนแรกอ่ะเราก็คิดแค่ว่าคนนี้เป็นแบบนี้คนนั้นเป็นแบบนี้แต่พอซีซั่น2เราจะฟีลแบบเอ้าแบบทำไมเป็นอย่างนี้มากกว่าก็จะรู้สึกว่าโอ้มันอยากให้ทุกคนไปติดตามดูกันดีกว่าค่ะเพราะว่าเข้มจริงๆแต่ละคนเขาจะแบบมีอะไรซ่อนอยู่จริงๆค่ะงั้นคำว่าเจ็บไม่จำนี่ เจ็บไม่จำคือคำนิยามของปรางดาวค่ะเจ็บไม่จำใช่โอ้โหอดทน อดทนค่ะ ก็แฮปปี้นะคะเวลาเจอคนใหม่ๆในกองเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเฟรชค่ะชอบนะหนูชอบอย่างปามี่ใช่ไหมก็ชอบน้องเป็นคน energy เยอะค่ะแล้วก็ช่วยดึงเราขึ้นมา คือหนูเป็นคนที่แบบ energy น้อยอะแต่พอเจอปามี่ก็คือแบบน้องชวนคุยเป็นแบบสาว extrovert อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แฮปปี้ค่ะมีน้องๆเข้ามาก็ทำให้กองสดใสขึ้นค่ะคือบรรยากาศในซีซั่น2อะด้วยความที่ว่านักแสดงเราเพิ่มเยอะมากขึ้นใช่ไหมคะมันก็จะแบบมีแบบวุ่นวายด้วยความที่สาวๆแบบเต็มกองถ้าวันไหนที่มาแบบครบทุกคนนะจะมีความรู้สึกที่ว่าสนุกนะแต่รู้สึกเหมือนแบบกองถ่ายไม่เคยมีวันพักอะค่ะแบบมันจะแบบตอนแม่เอ๋จะต้องพูดแบบว่าเงียบทุกคนเงียบเดี๋ยวนี้นะแล้วทุกคนจะแบบคิดอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าสนุกมากจริงๆค่ะน้องๆแต่ละคนคือ energy เขาเหลือจนเรารู้สึกแบบก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราแก่ขนาดนั้นแต่ทำไม energy น้องเขามันไม่เคยมีวันหมดเลยแต่ละคนนะยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งแบบจึ๊กแจ๊กกันตลอดเวลาอย่างนั้นนะคะยากมากๆหรอมันมีฉากท้ายๆค่ะที่รู้สึกว่าเราต้องมีสมาธิกับมันมากๆเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเขาเรียกว่าอะไรมัน distract เราเยอะมากแล้วทำให้เราไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นฉากที่ท้าทายมากๆนะคะเป็นฉากดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนตัวมุกอะชอบฉากดราม่าอยู่แล้วแต่ว่าฉากนี้คือแบบมันมีหลายคนแล้วมันเลยทำให้เราแบบต้องแบบ
ต้องมีสมาธิมากๆอะค่ะก็เลยจะเป็นฉากที่แบบชอบแล้วก็ชาเลนจ์มากๆเลยอันนี้ต้องไปรอดูฉากไหนล่ะคะคือจริงๆฉากซีนอารมณ์ทุกฉากคิดว่ามันยากนะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันต้องใช้อารมณ์ในการเล่นเยอะต้องดึงแบบทุกอย่างออกมาแล้วเหมือนแบบยิ่งพอเราเล่นแล้วมีคนมองเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบค่อนข้างที่เหมือนแบบถ้าสติเราไปแบบเอะอะกับคนที่เขาคุยกันข้างนอกหรือว่าแบบหลุดออกไปในที่อื่นนะคะมันจะแบบกลับมาได้ยากมากเลยแต่ว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่กี้รู้สึกว่ากี้ Amazing กับทุกคนมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่ยากที่สุดคือซีนเขาเรียกว่าซีนเฉลยดีกว่าเรียกว่าซีนเฉลยดีกว่าเพราะว่าทุกคนคือเหมือนอารมณ์ตอนนั้นของทุกคนมันแบบมันเข้มมากแล้วด้วยเราเองที่อยู่ตรงนั้นมันดึงกันทุกคนแล้วเหมือนแบบพอทุกคนมีมูดเดียวกันมันเลยส่งให้ซีนนั้นเป็นไปตามที่แบบว่าเราไม่ได้ถ่ายแบบเยอะเลยเพราะว่ามันครั้งเดียวไปจบแล้วไปทุกคนพร้อมกันอย่างนั้นนะคะใช่แต่ถามว่ายากไหมยากยังบอกว่ายากการที่เหมือนแบบเราจะซิงค์อารมณ์กับคนอื่นอย่างนั้นนะใช่ค่ะจำเอายากที่สุดก็ยังให้เป็นซีนสุดท้ายอยู่ดีค่ะเพราะว่ามันเป็นซีนที่เรารู้สึกว่าทุกคนเข็นอารมณ์ออกมาแล้วเหมือนแบบปกติเราเล่นแค่คน2คนมันอารมณ์คือเหมือนแบบแม็กซิมัมสุดก็3คนอยู่ด้วยกันแต่อันนี้มันคือซีนที่เหมือนแบบมันเยอะตัวละครมันเยอะมากแล้วทุกคนเหมือนแบบเหมือนพุชอยู่ในห้องเดียวอย่างเงี้ยค่ะเป็นซีนที่รู้สึกว่าเข้าไปแล้วเหมือนแบบเราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องก่อนหน้าก็ได้แต่เรารู้ว่าอารมณ์ข้างในเป็นยังไงแล้วพอเสร็จแล้วตอนจบอย่างเงี้ยคือถามว่าเราเอาอารมณ์ออกมายากไหมเราก็ยังแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยดีอยู่นะแต่ว่าเราเห็นน้องๆบางคนที่เขาแบบหนักกว่าเราอย่างเงี้ยมันเลยเหมือนเป็นคนที่ช่วยดึงเราออกมาว่าโอเคไม่ได้แล้วเราต้องเอาน้องก่อนอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณน้องที่ วันนั้นน้องหนักกว่าเราก็เลยสามารถหลุดออกมาได้เร็วกว่าแค่นั้นเองค่ะส่วนตัวมุกในเรื่องฉากดราม่ามันไม่ยากเท่าหนูว่าฉากเลิฟซีน สำหรับหนูเลิฟซีนยากนะเพราะหนูรู้สึกว่าการที่เราจะทำเลิฟซีนออกมาให้มันถึงอะค่ะแบบว่าหรือว่าทำให้เราสองคนเนี่ยรู้สึกกันจริงๆอะค่ะมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะจูนกันนิดนึงแล้วก็อีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่ดราม่าแม้ว่ามันจะง่ายแต่ว่าแบบมันก็ต้องใช้เวลาในการจูนว่าเรารู้สึกอะไรกับตัวละครนี้นะคะแล้วก็เขาเหมือนกับว่าเราต้องคุยกับคู่เราเยอะๆอะค่ะคุยกับคู่คนที่เราเข้าด้วยอะค่ะเยอะๆมันก็เลยอาจจะต้องให้เวลากับมันหน่อยคือถามว่าเทคนิคอะไรก็คือเราเรียนมาจากครูก้อยใช่ไหมคะว่าเราต้องใช้ imaginary บวกกับการที่มีไม่คอยพูดให้ฟังข้างหลังว่าคอยเกลาเรามากกว่าขัดเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วเทคนิคของกี้ก็คือว่าถ้าเรารู้แล้วว่าตัวละครมีฉากอะไรที่ต้องเข้าเป็นแบบไหนเนี่ยเราจะลองคิดก่อนว่าตามที่ครูก้อยสอนมาแม่เอสอนมาว่าเราคิดก่อนว่าเขาคิดอะไรอยู่ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นแล้วค่อยคิดต่อไปเรื่อยๆว่าแล้วเขาจะรีแอคแบบไหนพอเราเข้าใจตัวละครจริงๆแล้วอะค่ะตั้งแต่ที่บีฟกันมาหรือว่าตั้งแต่ที่เวิร์กช็อปกันมามันก็เลยรู้สึกได้ว่าถ้าเป็นเขาน่าจะรีแอคประมาณนี้นะทำประมาณนี้นะอะไรแบบเนี้ยค่ะจริงๆต้องพูดก่อนว่าสนิททุกคนนะแต่ว่าเราเอาคนที่เราแบบว่าสนิทแล้วก็เข้าฉากด้วยที่สุดเยอะดีกว่าเยอะที่สุดดีกว่าก็คือน้องมุกถ้าเราเมาเขาหนึ่งเรื่องก็คือว่ามุกเป็นคนที่นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินมีแค่นี้จริงๆคือเหมือนแบบจะปลุกต้องเรียกมากินไม่ได้เรียกแต่งตัวไม่ตื่นเรียกเข้าฉากไม่ตื่นต้องเรียกมากินทุกครั้งเลยค่ะแต่ว่าถ้าไม่มีใครมีของกินนะก็อย่างนี้ตลอดเวลามันหวานขมแต่ก็เปราะบางอุ้ย สปอยป่ะก็จริงๆอยากจะพูดว่าต้องขอโทษจริงๆนะคะที่มันไม่ได้ออกมาตามสเกจจูลที่เราวางไว้เพราะว่ารู้ว่าทุกคนตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้ว่าทุกคนรอคอยอันนี้มานานมากๆแล้วแต่อย่างที่เราได้บอกไปว่าก็คือว่าเราอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลังแพลนทำในอนาคตต่อไปค่ะมันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วด้วยความที่เรายังต้องมีหลายๆขั้นตอนที่เรากำลังจะไปถึงตอนนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนนะช่วยอดใจรอแล้วก็ให้โอกาสเราหน่อยนะคะเพราะว่า
แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันคุ้มจริงๆค่ะถึงวันนั้นน่าจะรู้เลยว่าทางทีมงานข้างหลังทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยทุกคนตั้งใจมันมากที่สุดจริงๆก็อยากให้ทุกคนรอคอยแล้วก็รอติดตามชมกันได้เลยค่ะฝากด้วยนะคะ I am Devil Season 2 ค่ะหวังว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังนะคะแต่มั่นใจเลยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเข้มข้นแล้วก็สมกับการรอคอยของทุกคนแน่นอนค่ะ